ปี 1935 ครับนักฟิสิกส์ชาวออสเตรียชื่อเออร์วิน เชอร์ดิงเกอร์เขียนจดหมายถึงเพื่อนชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ในจดหมายนั้นเขาบรรยายการทดลองทางความคิดที่จะเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เข้าใจความเป็นจริงไปตลอดกาลครับลองจินตนาการครับในกล่องเหล็กปิดสนิทมีแมว1 ตัวและมีอุปกรณ์ที่จะทำให้แมวตายเมื่ออะตอมของกัมมันตรังสีสลายตัวตามกฎควอนตัมที่เรารู้จักอะตอมนั้นอยู่ใน2 สถานะพร้อมกันครับสลายตัวแล้วและยังไม่สลายตัวดังนั้นแมวในกล่องก็ต้องอยู่ใน2 สถานะพร้อมกันมีชีวิตและตายแล้วในเวลาเดียวกันครับฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเชอร์ดิงเกอร์ก็คิดอย่างนั้นเขาเขียนเรื่องนี้เพื่อแสดงว่าควอนตัมฟิสิกส์มันบ้ามากแต่90 ปีต่อมานักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันบ้ายิ่งกว่าที่เขาคิดอีกครับเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในห้องแลบไม่ใช่กับแมวแต่กับอนุภาคขนาดเล็กก่อนอื่นผมขอแยกให้ชัดก่อนนะครับแมวของเชอร์ดิงเกอร์เป็นแค่การทดลองทางความคิดไม่มีใครเอาแมวไปใส่กล่องเลยครับแต่หลักการเบื้องหลังเรื่องนี้ที่เรียกว่าควอนตัมซูเปอร์โพซิชันคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วและได้รับรางวัลโนเบลปี 2025 ครับมันคืออะไรในโลกของอนุภาคขนาดเล็กมากอนุภาค1 ตัวสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้อยู่ทางซ้ายและทางขวาในเวลาเดียวกันหมุนไป2 ทางในเวลาเดียวกันครับแต่เมื่อใดที่เรามองหรือวัดมันจะเลือกสถานะเดียวทันทีครับนั่นคือสิ่งที่เชอร์ดิงเกอร์พยายามจะถามทำไมโลกของอนุภาคถึงเป็นแบบนั้นแต่โลกของแมวของสิ่งของรอบตัวไม่เป็นแบบนั้นมาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันครับมกราคมปี 2025 ทีมจากมหาวิทยาลัย UNSW ออสเตรเลียสร้างแมวของเชอร์ดิงเกอร์จริงในชิปซิลิคอนโดยใช้อะตอมของธาตุแอนติโมนีอะตอมนั้นอยู่ใน8 ทิศทางการหมุนพร้อมกันแมวทั้งเป็นและตายกลายเป็นจริงในขนาดที่เล็กที่สุดที่มนุษย์มองเห็นได้แต่มันไม่จบแค่นั้นครับมกราคมปี 2026 นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเวียนนาทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้พวกเขาเอากลุ่มอะตอม 7,000 อะตอมขนาดเท่าไวรัสตัวเล็กใส่เข้าไปในสถานะซูเปอร์โพซิชันพวกมันอยู่ในตำแหน่ง2 ที่พร้อมกันห่างกัน133 นาโนเมตรครับนี่คือแมวของเชอร์ดิงเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นักฟิสิกส์ที่ทำการทดลองบอกว่ามันเหมือนลูกปิงปองที่อยู่ใน2 ที่พร้อมกันห่างกัน80 เซนติเมตรแต่คำถามที่นักวิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้คือทำไมเราถึงไม่เคยเห็นแมวจริงๆอยู่ใน2 สถานะพร้อมกันในชีวิตประจำวันทำไมแก้วน้ำบนโต๊ะไม่อยู่ใน100 ตำแหน่งพร้อมกันนี่คือสิ่งที่นักฟิสิกส์เรียกว่าปัญหาการวัดยังไม่มีใครรู้คำตอบสุดท้ายสรุปให้ชัดนะครับแมวของเชอร์ดิงเกอร์เป็นแค่ความคิดแต่หลักการซูเปอร์โพซิชันเป็นเรื่องจริงทดลองพิสูจน์แล้วในปี 2025 และ 2026 จากอะตอมเดียวถึงกลุ่ม 7,000 อะตอมที่ยังไม่รู้คือทำไมโลกใหญ่ของเราถึงไม่แสดงคุณสมบัติแบบนี้และขีดจำกัดของซูเปอร์โพซิชันอยู่ตรงไหนกันแน่คำถามทิ้งไว้ให้คิดครับถ้าวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถทำให้วัตถุขนาดเท่าแมวจริงๆอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้มันจะเปลี่ยนความเป็นจริงที่เรารู้จักไปตลอดกาลครับแล้วถ้าเป็นไปได้กับแมวมันจะเป็นไปได้กับมนุษย์ด้วยไหมครับกดไลค์และ Subscribe ช่อง Unknown File TH ไว้นะครับแล้วพบกันในแฟ้มถัดไปครับ